เดิมนี่บ้านเขากี่ปีนะประมาณอายุประมาณ30-40 ปีครับก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดน้ำท่วมบ่อยสุดนะครับแล้วก็เป็น3แยกด้วยก็คือจริงๆเห็นบอกว่าก็คือจะมีคนผ่านไปมาเยอะเลยใช่ครับตรงนี้จะเป็นช่วงที่จอแจที่สุดในตอนเย็นนะครับคือจะมีคนมาแบบวิ่งออกกำลังกายขี่จักรยานไปมาอะไรอย่างนี้นะครับโดยที่บริบทด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่าเริ่มมีตึกสูงนะครับเข้ามาเริ่มก่อสร้างแล้วครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นบริบทที่มีผลต่อบ้านเรานะครับคุณนิ่มเขาก็ค่อนข้างกังวลเรื่องนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งที่เราต้องแก้ปัญหาในการออกแบบบ้านหลังนี้นะครับก็คือเรื่องของการเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับเจ้าของนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปคุยต่อด้านในครับครับเชิญครับเบื้องต้นก็เมื่อกี้อาร์มก็เล่าให้ฟังแล้วว่าคือโดยรอบก็เหมือนมีความเป็นชุมชนมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆเยอะเลยนะแล้วก็เนี่ยมีอาคารสูงเริ่มมาแล้วและในอนาคตก็จะมีอีกด้วยดังนั้นโอเคเราพอรู้เรื่องของบริบทแล้วทีนี้ให้อาร์มเล่าต่อถึงเรื่องของโจทย์ฮะความต้องการของเจ้าของบ้านน่ะมีอะไรยังไงบ้างครับโจทย์แรกเลยก็คือว่าทางเจ้าของบ้านนะครับคุณนิ่มเนี่ยอยากจะทำบ้านให้เป็นของขวัญให้กับทางคุณพ่อนะครับอยากจะเปลี่ยนบ้านใหม่เลยนะครับโจทย์แรกก็คือเป็นบ้านที่แบบต้องการบ้านที่แบบโมเดิร์นดูทันสมัยนะครับทำให้เราต้องมาตีความอีกว่าเรื่องของความโมเดิร์นของลูกค้าเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะนี้เราก็แบบตีความเรื่องนี้อยู่นานพอสมควรนะครับโจทย์ที่เราตีออกมานะครับตีความออกมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอาคารที่มันดูเรียบง่ายดูทันสมัยนะครับฟังก์ชันไม่ได้แบบซับซ้อนไม่มีความหวือหวานะครับเราลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกขณะเดียวกันนะครับเรื่องภายนอกนะครับก็เขาอยากได้แบบโมเดิร์นที่ค่อนข้างบ้านเนี่ยมีความเป็น privacy ส่วนตัวอันนี้เป็นเรื่องที่คุณนิ่มค่อนข้างแบบซีเรียสแล้วก็เน้นมากนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างทำงานหนักนะครับอยากให้บ้านเนี่ยเป็นบ้านแบบสำหรับที่พักผ่อนเป็นบ้านแห่งการพักผ่อนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นสเปซภายในนะครับก็เราอยากทำให้มันรู้สึกว่าแตกต่างกับภายนอกนะครับก็พยายามทำให้สเปซภายในเนี่ยมันดูรีแลกซ์ที่สุดนะครับประมาณนี้ครับแล้วเห็นว่ามีโจทย์อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำท่วมเพราะเมื่อกี้ที่อาร์มก็เกริ่นมาว่าตรงนี้แบบน้ำท่วมสูงมากทีนี้ในเรื่องของการที่เราปรับระดับการยกพื้นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมีวิธีการคิดยังไงบ้างครับระดับเนี่ยในส่วนแรกนะครับบ้านหลังเนี้ยก็เราก็จะเล่นแบบสเต็ปอยู่ประมาณ2สเต็ปนะครับส่วนเรื่องที่จอดรถเนี่ยเราอาจจะยกระดับขึ้นได้ไม่สูงมากเนื่องจากว่าเรามีระยะที่จอดรถที่ค่อนข้างแบบกระชั้นนะครับแล้วก็ติดกับถนนถ้าเกิดว่าเรายกระดับขึ้นอีกเนี่ยแล้วมันจะชันนะครับระดับถนนเนี่ยเรายกได้แค่ประมาณ50เซนนะครับ40-50เซนส่วนตัวบ้านเนี่ยก็ยกหนีน้ำเลยครับก็ประมาณอีกบวกต่างระดับจากถนนนี่ก็ประมาณ1เมตรนะครับ1เมตรจากถนนในซอยนี้เลยใช่ครับประมาณ1เมตรนะครับก็จะปลอดภัยจากระดับน้ำที่นี่นะครับโอเคทีนี้เราได้รู้ความต้องการรู้บริบทแล้วพอมาถึงการออกแบบครับทั้งตัวฟอร์มของตัวบ้านการเจาะช่องเปิดซึ่งพอดูฟาสาดเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงค่อนข้างทึบนะแล้วก็เรื่องของแสงแดดเรื่องของการถ่ายเทของลมทิศต่างๆเนี่ยมีดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับในเรื่องของการออกแบบเลเยอร์นะครับเราเริ่มออกแบบจากการวิเคราะห์ทิศทางแดดก่อนนะครับเนื่องจากว่าแดดเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยครับหันไปด้านทิศเหนือนะครับตอนนี้นะครับด้านขวาจะเป็นทิศตะวันออกด้านซ้ายจะเป็นทิศตะวันตกนะครับทีนี้เราก็พยายามจะ trace ให้บริเวณหน้าบ้านนะครับมีร่มเงาอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นตัวอาคารนะครับก็จะเป็นตัว U shape ทั้งชั้น1และชั้น2นะครับแต่ว่า U shape เนี่ยเราเน้นการเปิดมุมมองที่ไม่เหมือนกันนะครับใช่ครับ U shape ชั้น1เนี่ยจะหันไปด้านทิศเหนือนะครับส่วน U shape ชั้น2ก็จะหันไปด้านทิศตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นในบ้านหลังนี้ครับเราจะได้มุมมองชั้น1กับชั้น2ที่ต่างกันนะครับทิศทางแดดลมฝนก็จะเข้ามาค่อนข้างต่างกันนะครับในแง่ของการถ่ายเทของอากาศนะครับลมที่เข้ามาจากด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะพัดผ่านเข้าสู่หน้าบ้านแล้วก็คลอสเข้าสู่ตรงโถงกลางบ้านนะครับถ้าเราเปิดกระจกนะครับแล้วก็เปิดช่องเปิดตรงนี้ลมก็จะคลอสผ่านได้เป็นปกตินะครับ
ขณะเดียวกันนะครับลมจากทางด้านที่ตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็จะ cross ผ่านตัวบ้านได้เหมือนกันนะครับหรืออันนี้นะครับอีกประโยชน์อีกอันนึงในของคอร์ดยาร์ดกลางบ้านนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการระบายอากาศแบบ stack ventilation นะครับเป็นคล้ายๆกับปล่องอากาศนะครับเวลาลมมันเข้ามามันก็จะแบบตีขึ้นอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้อากาศมันค่อนข้างโฟลว์ครับจริงๆอย่างที่อาร์มบอกว่าเป็นตัว U แต่ตัว U เป็นแบบหันคนละทิศนะใช่ครับเราก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงกลางมันก็จะเป็นคอร์ดกลางจริงๆถ้าสมมุติว่ามันเป็นตัว U ที่แบบซ้อนทับกันอ่ะมันก็จะมีมุมที่ตรงนี้เรามองออกไปไม่ได้นะเพราะมันก็จะติดอยู่แต่นี้พอมันเป็น U คนละทิศกันเนี่ยเราอยู่ตรงกลางเนี่ยหันไปด้านหน้ามองเห็นได้แล้วก็พอมองเสยขึ้นไปด้านบนมันก็เป็นจุดที่เปิดโล่งไปเหมือนกันนะใช่ครับแล้วส่วนของขนาดที่ดินครับกับขนาดพื้นที่สอยเนี่ยเท่าไหร่ฮะก็พื้นที่ดินนะครับ83ตารางวานะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับ375ตารางเมตรนะครับก็ฟังก์ชัน4ห้องนอน4ห้องน้ำนะครับแล้วก็1ออฟฟิศให้อาร์มพามาดูต้นไม้ที่อยู่ตรงขอดกลางนิดนึงนะครับอันนี้อาร์มเลือกเป็นต้นอะไรนะเนี่ยก็ตรงกลางนี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของคอร์ดยาร์ดครับเป็นไม้ประธานเป็นต้นมั่งมีครับก็ความสูงก็อยู่ถึงชั้น2เลยนะครับเป็นต้นไม้ที่เราต้องการให้แบบชั้น2นะครับตื่นมาแล้วก็เห็นพุ่มไม้นะครับแล้วก็ต้องการให้แสงนะครับที่ลงมาเนี่ยเป็นแสงค่อนข้างลำไรหน่อยนะครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่าต้นไม้ตอนนี้มันโตช้ามากครับก็จะเห็นแบบแดดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับอันนี้ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่กิ่งโตไม่ทันครับมันเป็นปัญหาตอนแบบเราก่อสร้างอะไรอย่างนี้ด้วยไหมใช่ครับก็คือตอนก่อสร้างนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่เรามีจำกัดนะครับคอร์ดยาร์ดมันค่อนข้างเล็กผมเองนะครับก็พยายามจะเปิดสเปซที่ว่างคอร์ดยาร์ดตรงกลางให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ทีเนี้ยในส่วนของงานก่อสร้างเนี่ยก็เหมือนกับว่าพื้นที่กองเศษวัสดุครับมันไม่มีนะครับเดิมเนี่ยจะเป็นจุดนี้ที่เรากองเศษวัสดุทีนี้ก็มีผลกระทบต่อต้นไม้นะครับตอนแรกที่อาร์มเอาต้นไม้มาลงเนี่ยก็คือใบเต็มเลยใบก็ค่อนข้างเยอะเลยครับก็คือแบบเป็นเห็นร่มลำไรครับตอนที่มาแรกๆเลยแล้วก็ยกเครนมาใช่ไหมฮะใช่ครับยกเครนมาแล้วก็ข้ามมาแล้วก็มาลงตรงปล่องตรงนี้ครับแต่สุดท้ายก็คือด้วยความที่มันมีเศษวัสดุพวกน้ำปูนอะไรลงไปก็เลยทำให้ดินมันไม่ดีเท่าไหร่แล้วเนาะใช่ครับก็ทำให้ดินมันเค็มแล้วก็อาจจะเลี้ยงดูแลต้นไม้ยากหน่อยนะครับจุดนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่มันเป็นปล่องที่ทำให้เราได้แสงได้ลมถ่ายเทอย่างนี้นะได้ร่มเงาครับแล้วก็ร่มเงาแล้วก็รวมถึงมุมมองที่เรามองไปด้วยอย่างตอนนี้กล้องเนี่ยก็จะยิงมาจากทางพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็มองมาเห็นสวนนะครับนี่คือแทนสายตาเวลาเราอยู่ในมุมของพื้นที่รับประทานอาหารหรือว่าส่วนของพันทรีเลยแล้วก็ด้านหลังเองก็ยังเห็นมีต้นไม้1ต้นนะมันก็ถือว่าเป็นอีกเลเยอร์นึงที่ลึกเข้าไปนะครับใช่ครับก็บริเวณด้านหลังนะครับทางเราก็อยากจะให้สวนนะครับช่วยสร้างเป็นพื้นที่ส่วนตัวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็ใช้ต้นไม้เนี่ยเป็นตัวที่สร้างร่มเงาแล้วก็พรางสายตานะครับแล้วก็เพิ่มความแบบสุนทรีของสเปซคอร์ดยาร์ดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงถ้าไม่งั้นมันก็จะแบบแห้งๆเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้อย่างที่อาร์มบอกว่าเจ้าของอยากจะได้สร้างเต็มพื้นที่แต่เราก็พยายามใส่พื้นที่ส่วนไว้แบบโดยรอบบ้านนะใช่อาจจะแบบว่าไม่ได้กว้างใหญ่มีสนามหญ้าหน้าบ้านอะไรแบบนั้นแต่ว่าก็มีความร่มรื่นที่อยู่โดยรอบเลยแล้วก็การเลือกต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้ที่แบบเป็นต้นไม้ทรงสูงครับแล้วก็อยู่กับพื้นที่แคบได้ดีครับแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนิดนึงนะครับแล้วก็โดยรอบก็คือจะเป็นมีไซเกาหลีที่เป็นแนวเหมือนแนวรั้วอย่างนี้ด้วยนะฮะใช่ครับทีนี้จะเห็นว่าอาร์มเลือกที่จะเหมือนโรยเป็นแบบหินกรวดหลายๆส่วนเลยแล้วอาจจะมีแผ่นที่มันเป็นแผ่นสเต็ปที่แบบว่าสามารถเดินได้ด้วยอย่างวิธีการเลือกที่เป็นหินกรวดเนี่ยคือมองเรื่องของการบำรุงรักษาด้วยป่ะฮะใช่ครับก็เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาส่วนนี้ต้องเป็นส่วนที่ดูแลง่ายครับตอบโจทย์ของเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็เลือกเป็นหินสีขาวที่แบบดูสะอาดตานะครับแล้วก็ตัดด้วยแบบเป็นแผ่นทางเดินหินสีดำนะครับเพื่อเพิ่มกิมมิคให้กับบริเวณคอร์ดยาร์ดเพิ่มความน่าสนใจให้บริเวณคอร์ดยาร์ดอีกนิดหนึ่งครับโอเคทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปที่ตัวบ้านนะครับอยากให้อาร์มเล่าถึงพื้นที่ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก่อนหลายคนจะงงว่ามันมีเหมือนเป็นห้องอะไรที่แยกออกมาอยู่ติดกับที่จอดรถตรงนี้เลยนะครับอ๋อครับก็ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนออฟฟิศนะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์แรกเลยนะครับก็คือว่า
เป็นห้องทำงานที่ต้องมองเห็นธรรมชาติมองเห็นต้นไม้ครับซึ่งต้นไม้จะอยู่บริเวณด้านหน้ากับด้านหลังนะครับทีเนี้ยด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นช่องเปิดนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าของเนี่ยคุณนิ่มนะครับก็ทำงานเนี่ยค่อนข้างดึกทางคุณนิ่มก็ต้องการแบบเหมือนกับว่าให้2ห้องนะครับให้คุณแม่เนี่ยก็สามารถมองเห็นได้ว่าลูกทำงานอยู่นะตอนกลางคืนนะครับห้องคุณแม่ก็สามารถมองเห็นตรงนี้จะเป็นเหมือนพื้นที่ระเบียงของห้องคุณแม่ใช่ครับห้องคุณพ่อกับห้องคุณแม่นะครับก็2ห้องเขาก็จะมองเห็นกันได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็เป็นห้องทำงานที่สามารถมีแขกมาติดต่อได้ตลอดเวลานะครับครับการวางตำแหน่งห้องทำงานของอาร์มก็เลยวางให้เหมือนกับว่าแยกออกจากส่วนตัวบ้านนะสมมติถ้าเกิดว่ามีใครมาส่งของมีใครมาประชุมงานก็คือสามารถจะอยู่แค่บริเวณตรงนี้ได้แล้วคนที่อยู่ในบ้านก็สามารถอยู่เข้ามาในเรือนได้เลยครับหรือถ้ามากสุดก็ออกมานั่งคุยกันบริเวณด้านหน้าเทเลสตรงนี้ครับโอเคก็ได้รู้แล้วนะครับว่าพื้นที่ส่วนทำงานก็จะเป็นพื้นที่ส่วนแรกตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้อาร์มพาเข้าไปด้านในก็จะเป็นพื้นที่ส่วน common area ที่เป็น living กินข้าวแล้วก็ pantry นะครับครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนะครับให้อาร์มเล่าให้ฟังถึงสเปซบริเวณนี้หน่อยเข้ามาแล้วโอ้โหมันเป็นแบบดับเบิลรูมสูงเลยนะครับคือดูโปร่งมากๆเลยนะฮะสเปซแรกนะครับส่วนแรกเลยเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็น common area นะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับก็คือเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเฉลียงนะครับเป็นเทเลสนะครับผมตั้งใจครับว่าเข้ามาส่วนแรกก็จะเป็นดับเบิลวอลลุ่มนะครับก็คือเราพยายามจะทำสเปซตรงนี้ให้โปร่งนะครับให้ผ่อนคลายให้เบาบางที่สุดก็จัดข้างนอกก็ถือว่ามีความวุ่นวายพลุกพล่านประมาณนึงนะพอเข้ามาก็เรารู้สึกถึงความโปร่งแล้วตรงนี้มันโล่งมากที่สำคัญคือมุมมองที่มองไปเนี่ยเมื่อกี้ที่เรายืนอยู่ข้างนอกคุยกันนะสิ่งเรื่องต้นไม้เนี่ยโอเคสำหรับมุมมองชั้น1เนี่ยก็คือเห็นไปแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันพี่สามารถเห็นยอดต้นไม้ด้วยนะเพราะว่าตรงนี้คืออาร์มก็ดีไซน์มาให้มันเป็นส่วนโถงทางเดินชั้น2ที่มันมีการเจาะช่องเปิดกันครับก็เห็นต้นไม้เกือบจะทั้งต้นเลยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับโถงบริเวณนี้ในช่วงประมาณแบบ8 โมง 9 โมงนะครับเราก็จะเห็นแสงแดดเช้าก็จะส่องเข้ามาถึงบริเวณที่เป็นแบบดับเบิลวอลลุ่มตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าตอนเช้าถ้าเกิดเราเปิดหน้าต่างนะครับเปิดประตูทั้ง2ข้างนะครับก็จะมีลมโฟลว์นะครับพัดผ่านตรงแบบแพนทรีตรงนี้นะครับอาร์มจะดีไซน์ไว้เป็นบานเฟียม2ฝั่งอย่างนี้เลยนะครับใช่ครับซึ่งอาร์มก็บอกพี่เองว่าเจ้าของบ้านก็มักจะเปิดใช่ไหมเจ้าของบ้านก็ส่วนใหญ่ใช้ไม่ค่อยเปิดแอร์ครับก็จะอยู่เป็นบริเวณที่ไม่มีแอร์นะครับสังเกตว่าสเปซคอมมอนแอเรียตรงนี้จะมีประตูทั้งหมด4จุดนะครับชั้นล่างก็3จุดเป็นแบบเปิดส่วนใหญ่เป็นช่องเปิดแนวกว้างทั้งหมดนะครับแล้วก็ชั้นบนอีก1จุดนะครับเพื่อให้แบบลมแบบถ่ายเทอากาศได้ตลอดครับซึ่งอย่างทิศทางที่อาร์มเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นก็คือตะวันตกเฉียงใต้ประมาณนี้นะแล้วก็เฉียงพุ่งออกเข้าไปนะใช่ครับส่วนด้านที่ตะวันออกเฉียงเหนือครับเข้ามา2ด้านเลยจากชั้น1นะครับครับทีนี้พื้นที่ส่วนตรงนี้เนี่ยเรื่องของขนาด pantry กับโต๊ะรับประทานอาหารดูแบบ pantry กับชุดครัวนี่แบบดูใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับอันนี้จริงๆคือก็มาจากโจทย์ของลูกค้าป่ะครับว่าโอเคอยากจะทำตรงนี้มากใช่ครับคือปกติแล้วตรงไอแลนด์ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่แบบเป็นลูกค้าใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการใช้นั่งทำงานอเนกประสงค์แล้วก็จิบไวน์หรือดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมายืนกินกันอยู่บริเวณนี้นะครับแต่ก็ถือว่าพื้นที่นี้ก็เป็นเหมือนจะบอกว่าเป็นศูนย์กลางหรือหัวใจของบ้านก็ได้เนอะใช่ครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนเขาใช้งานจริงๆเนี่ยฮะเขาอยู่กันบริเวณนี้เยอะไหมก็จริงๆนะครับ common area นี่คือส่วนใหญ่ครับห้องนอนหรือห้องทำงานแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับส่วนใหญ่คุณนิ่มมาถึงนะครับปกติเลยถ้าเกิดผมมาเยี่ยมคุณนิ่มก็จะเห็นนั่งทำงานอยู่บริเวณไอแลนด์นะครับเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างโปร่งครับค่อนข้างแบบสบายๆหน่อยนะครับทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากถามคือเรื่องของอินทีเรียบ้างครับการออกแบบตกแต่งภายในก็ยังคงเป็นโทนสีขาวต่อเนื่องมาจากภายนอกนะแต่ว่าเราจะเห็นลักษณะอย่างพื้นหรืออย่างพวกชุดครัวต่างๆที่มันก็จะมีสีของไม้หรือสีเทาที่แซมมา
ภายในนะครับเราก็พยายามให้แบบออกแบบให้เป็นแบบโคซี่นิดนึงนะครับเป็นมูดโทนของความอบอุ่นนิดนึงนะครับก็จะดึงเอาเรื่องของสีไม้นะครับสีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีไม้โทนเข้มโทนอ่อนพื้นนะครับอยากให้เป็นพื้นที่เป็นแบบมูดโทนของสีเทานะครับก็อยากให้ลดความเป็นสีขาวลงบ้างนะครับสร้างกิมมิคให้พื้นที่อีกนิดนึงนะครับลดความน่าเบื่อนะครับแต่ว่าไม่ได้เลือกเป็นพื้นอย่างเช่นพวกสมมติเป็นเอนจิเนียร์พื้นอะไรที่เป็นลักษณะของพื้นไม้หรือพื้นทดแทนไม้แบบนี้ใช่ไหมครับใช่ครับก็จริงๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งของทางลูกค้าเหมือนกันนะครับว่าอย่างตัวกระเบื้องนะครับที่ใช้ภายในเนี่ยพยายามที่จะไม่เอาลวดลายไม่เอาพื้นผิวที่มันแบบเป็นผิวแมตต์มากนะครับเอาแบบผิวให้เดินสบายแล้วก็ที่สำคัญนะครับพยายามที่จะไม่เล่นลายอะไรให้มันแบบให้บ้านมันดูมีลวดลายเกินไปนะครับก็คือคงความเรียบง่ายของความคลีนไว้นะครับในส่วนของผนังสีขาวเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็พี่รู้สึกว่ามันดูมีความแบบเรียบเนียนตรงนี้เป็นระนาบใหญ่มากๆกว้างมากสูงมากด้วยตรงนี้สูงเท่าไหร่นะฮะ6 เมตรนะครับคือเป็นระนาบสีขาวแบบเพลนที่แบบกว้างมากพอเราเห็นเรารู้สึกมันดูมีความเรียบเนียนดีอันนี้คือต้องถามว่ามีการใช้แบบสกิมโค้ดอะไรอย่างนี้ป่ะก็แน่นอนครับบ้านหลังนี้ใช้สกิมโค้ดทั้งภายนอกภายในเลยนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเราพยายามจะทำให้บ้านเนี่ยมันดูเรียบเนียนเรียบร้อยหมดจดที่สุดนะครับก็จริงๆความสำคัญนะครับของบ้านที่เป็นโมเดิร์นเนี่ยนอกจากความเรียบง่ายแล้วเนี่ยอาจจะต้องเน้นถึงความเรียบร้อยมิดชิดหมดจดนะครับปกปิดรอยนูนเว้าต่างๆเนี่ยครับก็คืออันนี้ตัวสกิมโค้ดเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ช่วยได้เยอะนะครับคือถ้าสมมติเรามองว่าคนทั่วไปเวลาถ้าไม่ได้ใช้สกิมโค้ดเนี่ยก็เหมือนกับเวลาช่างก่ออิฐฉาบปูนเสร็จปุ๊บทาสีเรียบร้อยเลยใช่มันก็จะมีพวกเหมือนรอยเม็ดทรายรอยอะไรอย่างนี้นะครับเป็นแบบเป็นรอยน้อยเป็นฟองอากาศเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ครับก็อันนี้มันก็จะทำให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับแล้วก็บ้านอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับดูไม่ค่อยเนียนตานะครับแล้วถ้าเกิดเทียบกันกับว่าสกิมโค้ดมันเหมือนเป็นการทำงานแบบอีกทีนึงนะเหมือนเราทารองพื้นทาอะไรเพิ่มใช่ไหมแต่ว่ามันก็ต้องมีคอสที่เพิ่มเติมค่าช่างค่าวัสดุอะไรเงี้ยถ้าในมุมของอาร์มคิดว่ามันคุ้มค่ากันไหมฮะก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับคุ้มค่ากว่าเพราะว่าเราได้บ้านที่เรียบเนียนนะครับมีคุณภาพกว่าที่สำคัญปกปิดรอยแตกร้าวอะไรเงี้ยก็ได้เลยครับถ้าสมมติว่าบ้านบางหลังเองที่มันมีเรื่องของ lighting อะไรอย่างนี้นะแล้วเวลาแบบแสงมันไลท์บนผนังนะที่มันเห็น texture อย่างนี้นะใช่ครับการใช้สกิมโค้ดภายในก็มีผลค่อนข้างมากเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังทำบ้านในสไตล์โมเดิร์นหรือว่ามินิมอลนะครับก็อยากจะแนะนำให้เลือก finishing ผิวผนังของคนด้วยสกิมโค้ดนะครับก็จะทำให้ได้งานที่มีความเรียบเนียนแล้วก็ดูเนียบมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็อยากจะแนะนำ1แบรนด์นะครับก็คือปูนลูกดิ่งสกิมโค้ดนะครับเขาจะมีที่เป็นถุงสีเหลืองเลยก็สำหรับผนังใหม่เลยนะครับใครที่กำลังสร้างบ้านใหม่ก็สามารถลองไปเลือกใช้ดูได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสกิมโค้ดเองก็มีสำหรับการใช้งานที่หลากหลายประเภทเลยนะครับทั้งภายในก็ได้ภายนอกก็ได้ซึ่งสำหรับสกิมโค้ดที่ใช้ภายในบ้านเนี่ยก็จะมีทั้งแบบที่เหมาะกับผนังใหม่เลยหรือว่าผนังเก่าที่มีการรีโนเวทหรือทาสีไปแล้วนะครับรวมถึงถ้าเกิดบ้านไหนเนี่ยเป็นสไตล์ลอฟต์เนี่ยก็มันจะมีในแบบที่เราสามารถฉาบลวดลายไปบนผิวคอนกรีตเปลือยได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ไปเลือกใช้ให้เหมาะกับประเภทของบ้านคุณได้เลยนะครับใครที่สนใจก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมจะลงไว้ที่ description ใต้คลิปครับจากส่วนกินข้าวและ pantry ครับตอนนี้ก็เดินลงสเต็ปมีการเปลี่ยนระดับมานะครับแล้วก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่ส่วน living ที่อยู่ทางฝั่งหน้าบ้านตรงนี้อาร์มก็จะมีการดีไซน์เป็นบานเลื่อนด้วยเดี๋ยวให้อาร์มลองเปิดหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับจะได้เห็นถึงความเชื่อมต่อของแอเรียนี้กับสวนนะครับจริงๆส่วนหน้าบ้านนี่มันก็เป็นแบบอีกเฟรมนึงเลยนะครับโอ้มุมนี้ก็บรรยากาศดีนะครับเท่ากับว่าตอนอยู่ใน common area เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าถ้านั่งข้างบนก็มองไปขอดกลางพอลงมาปุ๊บก็มาส่วนด้านหน้าแทน
พื้นที่ตรงนี้ก็ยังรู้สึกถึงความโปร่งอยู่นะถึงแม้มันจะไม่ใช่เป็นดับเบิลรูมแล้วใช่รู้สึกฝ้าเพดานอาร์มก็ทำมาสูงเลยนี่สูงเท่าไหร่นะฮะฝ้านี้ก็สูงประมาณ3.60 เมตรอันนี้เป็นเหมือนการเล่นสเต็ปอีกแบบหนึ่งนะครับครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเป็นพื้นสูงเท่ากับระดับปกติฝ้าตรงนี้มันจะแคบมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกดพื้นที่ตรงนี้ลงนะครับเพื่อให้ได้แบบบริเวณ living ที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับแล้วก็เราพื้นที่ space ตรงนี้เราก็เล่นกับความรู้สึกนะครับเพื่อให้รู้สึกว่าผ่อนคลายได้มากขึ้นส่วนของที่นั่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหแบบไซส์ใหญ่มากเลยนะครับอาจจะเกินจำนวนสมาชิกแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามันก็มีส่วนในเรื่องของความรู้สึกอย่างที่อาร์มบอกจริงครับแล้วก็ในส่วนของแสงสว่างที่อยากจะพูดถึงก็คือเมื่อกี้เรานั่งอยู่มุมนั้นแน่นอนว่ามันได้แสงทั้งจากชั้น1ชั้น2เลยนะพอมาตรงนี้ก็เห็นแสงก็เข้าหน้าบ้านเยอะนะครับแล้วก็รวมถึงลมด้วยแน่นอนที่อาร์มบอกใช่ครับลมตรงนี้ก็จะคลอสผ่านเข้าไปสู่ตัว pantry ได้นะครับแล้วก็ให้อาร์มพูดถึงส่วนด้านหน้านิดนึงคือมองมามันก็เป็นเฟรมที่สวยงามแล้วก็นี้ต้นเสม็ดแดงนะฮะทำไมถึงเลือกเป็นเสม็ดแดงแล้วก็ให้อยู่ตรงนี้ครับนี่มีน้ำพุเล็กๆด้วยเนาะก็จริงๆเฟรมนี้นะครับเป็นส่วนของงานจากสวนของทีรูทนะครับต้นเสม็ดแดงเนี่ยครับที่เราเลือกมาเพราะว่าฟอร์มเขาค่อนข้างสวยนะครับพุ่มไม่ทึบมากนะครับพุ่มอาจจะดูแบบสบายๆนะครับลำต้นก็จะเลื้อยๆไปหน่อยเนาะใช่ครับแล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งครับก็จะเป็นต้นพุทธกังหันนะครับพุทธกุหลาบนะครับเราก็พยายามแบบกระจายพื้นที่สีเขียวให้เวลาเรามองไปเนี่ยก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวแบบค่อนข้างเยอะหน่อยครับแล้วก็มีเป็นแบบน้ำพุด้วยเนาะเล็กๆแอบมีเสียงอยู่นิดนึงครับก็คือเวลาเรานั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนการได้บำบัดการได้อยู่กับนั่งอยู่กับสวนตลอดเวลาครับจากตรงนี้เนี่ยให้อาร์มเล่านิดนึงครับว่าจริงๆชั้น1เนี่ยมันจะมีพื้นที่อะไรอีกครับที่อยู่ด้านหลังส่วน pantry ด้านหลังส่วน pantry นะครับก็จะมีส่วนของเป็นแบบห้องน้ำ powder room นะครับแล้วก็ห้องแบบ laundry room แล้วก็ห้องครัวครับแล้วก็ถัดไปอีกก็จะเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็บันไดขึ้นชั้น2ครับนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามองเป็นตัว U เนี่ยบันไดก็จะอยู่ตรงกลางนะครับส่วนห้องคุณพ่อคุณแม่จะอยู่อีกแกนหนึ่งของตัว U แล้วนะใช่ครับอยู่ซ้ายมือของบันไดครับซึ่งก็จะอยู่แนวเดียวกันกับตัวห้องทำงานแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ดูห้องคุณพ่อคุณแม่อยากให้อาร์มพาขึ้นไปดูชั้น2ต่อได้เลยครับครับผมตอนนี้ก็เดินขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับเดี๋ยวขอเปิดพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นโถงทางเดินที่เราเดินจากบันไดนะครับแล้วก็จะพุ่งตรงเข้าไปยัง master bedroom ครับตรงนี้เนี่ยมีการดีไซน์ไงบ้างเพราะเราจะเห็นว่ามันเป็นจุดที่เราเห็นทั้งขอดกลางแล้วก็ทั้งส่วน double volume ที่เชื่อมกับชั้น1เลยนะครับเป็นเหมือนการวางซีนตรงนี้นะครับคิดภาพแบบเป็นซีนนะครับก็คือเราอยากให้เดินผ่านขอดยาตรงกลางนะครับที่เป็นต้นไม้นะครับแล้วอีกมุมหนึ่งก็คืออยากให้เห็นส่วนที่เป็นแบบ common area ชั้น1นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับการเดินผ่านสะพานนะครับแล้วก็จุดตรงนี้ก็จะมองเห็นแบบที่เป็นขอดยาเป็นเทอร์เรสหินกรวดนะครับแล้วก็เราสามารถมองผ่านไปถึงข้างล่างชั้น1ได้นะครับอย่างข้างล่างที่อาร์มบอกก็คือเห็นห้องทำงานนะครับแล้วก็เห็นตรงระเบียงของห้องคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับบางช่วงอาจจะเห็นคุณแม่ทำตัดแต่งกิ่งต้นไม้อยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับที่สำคัญนะครับถ้าเป็นช่วงเช้าถ้าเกิดว่าเราเปิดทั้งหมดเลยเนี่ยลมก็จะคอสผ่านลงข้างล่างได้นะครับในช่วงเช้าซึ่งแดดตรงนี้ก็จะเป็นแบบแสงแดดเช้าก็ประมาณช่วง 8-9 โมงนะครับก็จะได้แสงที่แบบค่อนข้างละมุนหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีหรือว่าประโยชน์ของการที่เรามีขอดกลางที่บ้านนอกจากมันจะมีมุมที่เราสามารถเห็นเชื่อมโยงกันไปในหลายส่วนแล้วเนี่ยเรื่องของแสงเรื่องของลมธรรมชาติที่เราย้ำมาแบบในหลายๆห้องเลยนะมันก็จะสัมผัสได้จากตรงนี้เนี่ยเราก็จะมองไปเห็นห้องนอนของน้องชายด้วยซึ่งก็คือถ้าเกิดเราขึ้นบันไดมาเนี่ยเดินตรงมาเลยจะเป็น master bedroom แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปห้องนอนของน้องชายครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราไปดู master bedroom กันก่อนแล้วกันนะได้เลยให้อาร์มพาไปครับครับเชิญเลยครับ
อนนี้อาร์มก็พาเข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับซึ่งก็จะอยู่บริเวณฝั่งด้านหน้าบ้านเลยครับสิ่งที่ทางเจ้าของคอนเซิร์นก็คือว่าอยากให้ห้องนอนเนี่ยเป็นห้องที่ปลอดภัยจากสายตาจากบริเวณถนนด้านหน้านะครับโดยรอบเลยนะครับจะเห็นว่าบริเวณผนังด้านนี้ก็จะเป็นผนังที่เป็นเหมือนฟาซาดนะครับป้องกันมุมมองสายตาจากบ้านโดยรอบนะครับจากถนนทีนี้ในส่วนนี้ครับมันก็จะเป็นระเบียงที่แบบเป็นสำหรับเอาไว้จัดสวนนะครับก็ตรงนี้เราก็นำระเบียงตรงนี้ครับมาสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับห้องนอนอีกทีนึงนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่แบบเป็นแบบสวนต้นไม้พวกแบบแคคตัสอะไรอย่างเงี้ยครับโดยการให้แสงนะครับก็จะให้แสงจากด้านบนแทนนะครับส่วนบริเวณหัวเตียงหรือด้านอื่นนะครับก็เป็นด้านที่แบบเป็นเพลนสำหรับการป้องกันแดดนะครับป้องกันสายตาด้วยส่วนหนึ่งนะครับซึ่งจะเห็นว่าอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นคอร์ทยาร์ดกลางบ้านจริงๆแล้วห้องนอนเนี่ยนะครับในส่วนที่เป็นแบบส่วนของห้องนอนนะครับจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นเพลนที่ปิดทึบในหลายๆด้านนะครับทีนี้เราก็พยายามจะแก้ไขในส่วนนี้ก็คือว่าทำยังไงให้บ้านเนี่ยมันดูกว้างขึ้นนะครับโดยการเปิดช่องเปิดที่กว้างนะครับก็จะเน้นการเปิดช่องเปิดที่มองไปเห็นคอร์ทยาร์ดแล้วก็มองไปเห็นห้องของน้องชายนะครับโอเคแล้วก็ในส่วนของห้องนอนเองเนี่ยมันจะมีพื้นที่ส่วนที่เราอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนพื้นที่พักผ่อนนะครับเป็นเตียงแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เราเดินตรงเข้าประตูมาเนี่ยเราจะเจอกับเหมือนเป็นซุ้มโค้งนะใช่แล้วก็ส่วนตรงกลางของห้องนอนเนี่ยมันจะเป็น walk-in closet ใช่ไหมฮะใช่ครับแล้วก็ส่วนของห้องน้ำก็จะเห็นว่ามันมีนอกจากมีพื้นที่ของอ่างล้างหน้าแล้วใช่ไหมครับมีอ่างอาบน้ำแล้วก็ส่วนของชาวเวอร์กับส่วนที่วางโถสุขภัณฑ์ก็คือจะแยกเป็นสัดส่วนเลยนะใช่ครับครับทีนี้พี่จะเห็นว่าโดยรอบเนี่ยเหมือนอาร์มทำเป็นคอร์ดแบบแล้วก็ปูแบบโรยหินอะไรโดยรอบเลยนะใช่ครับเนื่องจากว่าห้องน้ำก็เป็นส่วนที่เราต้องการความเป็นส่วนตัวให้มากที่สุดนะครับเราเลือกเปิดแสงจากสกายไลท์ด้านบนนะครับปิดทึบด้านข้างทั้งหมดเลยนะครับทีนี้เราก็เลยบริเวณโดยรอบเนี่ยก็เลยโรยกรวดหินนะครับเพื่อเพิ่มความสุนทรีย์ให้กับบริเวณห้องน้ำด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์แสงเข้ามาอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ห้องน้ำมันดูแบบสว่างดูโปร่งดูขาวสะอาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากที่เราดู Master Bedroom เสร็จนะครับแล้วก็เดินอ้อมมาเหมือนเดินเป็นตัวยูเลยนะแล้วก็มาที่ห้องนอนรองนะครับหรือห้องนอนของน้องชายใช่ไหมครับแล้วก็จะเห็นว่ามีประตูบานเลื่อนที่ออกมายังพื้นที่บริเวณนี้ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยตั้งใจดีไซน์ไว้เป็นพื้นที่สำหรับฟังก์ชันอะไรฮะก็จริงๆแล้วเดิมเนี่ยเป็นแบบรูปสแลบนะครับทีเนี้ยพอตอนเริ่มก่อสร้างเนี่ยตรงเนี้ยทางเจ้าของเนี่ยอยากจะเปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้เป็นแบบพื้นที่แบบเหมือน sharing space ชั้น2นะครับก็คือเป็นแบบพื้นที่แบบนั่งเล่นคุยกันพักผ่อนรีแลกซ์ในช่วงเย็นนะครับตรงนี้นะครับก็เขาก็มาใช้งานตรงนี้กันจริงๆใช่ขึ้นมาจริงๆครับแล้วก็บางทีก็อาจจะพาน้องหมาขึ้นมาวิ่งเล่นข้างบนนี้ด้วยครับเป็นหญ้าเทียมตรงนี้ก็จะค่อนข้างดูแลรักษาง่ายนะครับหลังจากที่ได้ดูบ้านในภาพรวมแล้วนะครับก็พี่คิดว่ามีหนึ่งคำถามที่อยากถามอาร์มก็คือหลายคนอาจจะชอบบ้านที่เป็นคอร์ดกลางครับผมแต่ทีนี้เราคุยกันก็เราเห็นหลายข้อดีแล้วทั้งเรื่องของแสงเรื่องของลมหรือว่าการที่คนมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะแต่อยากถามถึงข้อควรระวังบ้างแล้วกันว่าถ้าเกิดคนจะสร้างบ้านแล้วมีคอร์ดกลางแบบนี้อาร์มมีอะไรที่อยากแนะนำบ้างครับก็เรื่องแรกเลยคือเรื่องของพื้นที่ว่างนะครับการลักษณะการสร้างพื้นที่ว่างเนี่ยมันต้องเป็นพื้นที่ว่างที่แบบไม่แคบเกินไปนะครับอาจจะต้องดูเรื่องความกว้างนะครับระยะของคอร์ดยาร์ดที่มันสามารถแบบระบายอากาศได้นะครับมีพื้นที่ว่างลมสามารถถ่ายเทอากาศได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องขนาดสัดส่วนของต้นไม้นะครับเรื่องของ proportion ต้นไม้ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็เรื่องขนาดความสูงของพุ่มนะครับพุ่มแบบไหนนะครับที่จะสร้างร่มเงาให้กับคอร์ดยาร์ดได้นะครับเราต้องการเอฟเฟกต์แบบร่มเงาประมาณไหนนะครับแสงที่ตกมากระทบเนี่ยต้องการให้แบบ
ซีนประมาณไหนอันเนี้ยสิ่งที่จะต้องคำนึงนะครับข้อต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของการเลือกประเภทต้นไม้ให้เหมาะสมกับคอร์ทยาร์ดกลางบ้านนะครับบางคนชอบต้นไม้ที่พุ่มหนาพุ่มบางบางคนชอบต้นไม้ที่สามารถดูแลรักษาได้ง่ายนะครับต้นไม้ไม่มีผลกระทบต่อตัวบ้านนะครับรากไม่แรงต้นไม้ที่แบบชอบแดดมากๆต้นไม้ที่แบบอยู่ในร่มได้ดีหรือแม้กระทั่งต้นไม้ที่แบบใบไม่ร่วงเยอะจนเกินไปอย่างเงี้ยครับมันอาจจะลำบากในการดูแลรักษานะครับข้อต่อมานะครับข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องน้ำนะครับเพราะว่าบริเวณคอร์ทยาร์ดเนี่ยมันจะมีเรื่องของฝนที่แบบตกไหลลงมานะครับแล้วก็เรื่องของการระบายน้ำที่ไหลลงมาบริเวณคอร์ทยาร์ดนะครับทีนี้ในเรื่องของส่วนที่มันเป็นแบบพื้นดินในระดับพื้นนะครับอาจจะต้องเตรียมระบบการระบายน้ำนะครับรอสำหรับเรื่องของน้ำฝนนะครับเรื่องของน้ำทิ้งต้องเตรียมในส่วนนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องความสวยความงามเท่าไหร่แต่สุดท้ายกลับเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญเพราะถ้าสมมติว่าสุดท้ายลงมาน้ำขังน้ำเจิ่งนองระบายไม่ทันนี่ก็เป็นปัญหาเลยนะแล้วทำให้พื้นที่บริเวณคอร์ทนี่มันเสียเลยต้นไม้อาจจะตายอะไรต้นไม้อาจจะตายหรืออาจจะโดนน้ำขังนะครับต้นไม้เน่ารากเน่านะครับก็ถือว่าทั้ง3ข้อที่อาร์มสรุปมาให้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะแล้วก็อย่าลืมเก็บเอาไว้พิจารณาเวลาที่เราจะทำคอร์ทกลางนะฮะใช่ครับที่อยากถามอาร์มเพิ่มเติมก็คือเรื่องของฟีดแบ็กทั้งจากเจ้าของบ้านเองนะที่มาบอกกับอาร์มว่าแบบโอ้ประทับใจตรงไหนบ้างหรือแม้กระทั่งเป็นมุมมองของอาร์มเองก็ได้แบบว่าตอนที่ทำบ้านหลังนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างเรื่องแรกนะครับเรื่องความที่ประทับใจกับทางเจ้าของบ้านเท่าที่ผมสัมผัสได้นะครับก็คือเรื่องของการแบบสร้างพื้นที่ความเป็นส่วนตัวให้กับทางเจ้าของบ้านนะครับเรื่องที่2คือบ้านหลังนี้ครับใช้ Open Air กับเกือบ 100% นะครับก็คือเจ้าของบ้านแทบจะไม่เปิดแอร์เลยส่วนใหญ่ถ้ามีประตูหน้าต่างก็เปิดทุกบานทุกหมดเลยครับก็จะปิดไว้เฉพาะแบบมุ้งลวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กลายเป็นบ้านที่ประหยัดพลังงานไปได้สิ่งที่ได้เรียนรู้จากบ้านหลังนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็เป็นเรื่องของต้องบอกก่อนครับว่าบ้านที่เราดีไซน์มาอันเนี้ยโดยเฉพาะส่วนตัวผมเองนะครับเราจะเน้นเรื่องของการสร้างเรื่องของสเปซความรู้สึกต่างๆนะครับการสร้างคุณภาพชีวิตให้ลูกค้าที่แบบดีขึ้นนะครับเพราะว่าสเปซเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องของการใช้ชีวิตของลูกค้านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับส่วนเรื่องที่อยากจะบอกต่อกับลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับเรื่องของการคอนโทรลงานของสถาปนิกเองหรือจากของคอนซัลท์นะครับก็มีผลนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยสุดท้ายบ้านจะออกมาดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของสถาปนิกกับคอนซัลท์เองครับจริงๆก็มีผลทุกๆภาคส่วนนะครับแต่ว่าเราควรจะสื่อสารกันให้มากขึ้นนะครับจริงอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่มันก็เป็นความจริงนะหลายๆคนเวลาทำคือการสร้างบ้านหนึ่งหลังมันมีหลายส่วนมากๆหลายคนหลายดีไซเนอร์ผู้รับเหมาที่ต้องสื่อสารคือถ้าเกิดไม่สื่อสารกันเลยต่างคนต่างมาทำหน้าที่ของตัวเองนะครับก็มันก็จะเหมือนงานคนละงานนะครับมาแค่เอามาวางต่อกันแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราคุยงานกันแบบให้ชัดเจนมากขึ้นหรือปรับแนวคิดที่แบบให้มันสอดคล้องตรงกันนะครับในทุกๆของหมวดงานนะครับมันก็จะเป็นแบบงานที่แบบดูสมูทดูกลมกลืนกันไปในทางเดียวกันทุกๆเรื่องนะครับ